สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาซ่อมเตารีดของฟิลิปนะครับอาการที่ลูกค้าแจ้งนะครับเครื่องเปิดติดปกตินะครับหน้าเตาร้อนปกติแต่ไอน้ำไม่ออกนะครับได้ยินเสียงปั๊มน้ำปกตินะครับเดี๋ยวทำการเปิดเครื่องลองเครื่องดูก่อนนะครับตัวนี้ผมจะปรับไว้ที่3 ขีดนะครับเดี๋ยวลองซ้ายมือสัมผัสในส่วนของตัวหน้าเตาดูก่อนนะครับตัวนี้หน้าเตาร้อนปกตินะครับต้องแจ้งให้ทราบก่อนนะครับว่าเตารีดของฟิลิปนะครับรุ่นที่เป็นปั๊มน้ำทุกตัวนะครับหน้าเตาต้องร้อนก่อนนะครับไอ้น้ำถึงจะออกนะครับถ้าหน้าเตาไม่ร้อนตัวนี้ไอ้น้ำไม่ออกนะครับเดี๋ยวรอไฟแสดงสถานะพร้อมใช้งานหยุดกระพริบก่อนนะครับไฟที่หน้าเตานะครับตัวนี้เครื่องพร้อมใช้งานแล้วนะครับเดี๋ยวผมทำการกดปุ่มจ่ายน้ำนะครับตัวนี้แทบจะไม่มีไอ้น้ำออกมาที่หน้าเตาเลยนะครับอาการตามที่ลูกค้าแจ้งเลยนะครับก็คือไม่มีไอ้น้ำออกมาที่หน้าเตานะครับเดี๋ยวผมพาแกะดูข้างในเครื่องนะครับว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับวิเคราะห์อาการเสียก่อนนะครับเบื้องต้นนะครับตัวนี้เราจะตรวจสอบในส่วนของตัวระบบน้ำนะครับระบบจ่ายน้ำไม่ว่าจะเป็นตัวแทงน้ำปั๊มน้ำหรือในส่วนของตัวสายท่อน้ำนะครับส่วนระบบไฟฟ้าอะไรเครื่องปกติเลยนะครับเพราะว่าได้ยินเสียงปั๊มน้ำทำงานนะครับตัวนี้ผมจะพาแกะในส่วนของตัวเครื่องนะครับเพื่อตรวจสอบในส่วนของตัวระบบปั๊มน้ำนะครับว่าระบบปั๊มน้ำทำงานปกติหรือเปล่านะครับตรงนี้มีน็อตทั้งหมด4 ตัวนะครับตรงที่ผมวงกลมไว้นะครับมีน็อตอีก3 ตัวนะครับให้ถอดออกนะครับ
น็อต3 ตัวนะครับใครเตารีดรุ่นนี้นะครับเป็นเตารีดรุ่นที่สายปั๊มน้ำนะครับตัวนี้ไม่มีหม้อต้มนะครับสายหลักการก็คือสายปั๊มน้ำนะครับสูบน้ำจากแทงน้ำนะครับแล้วไปหยดลงที่ตัวหน้าเตานะครับเมื่อเจอกับความร้อนที่หน้าเตาเกิดเป็นไอน้ำนะครับเสียบเข้าไปในตัวเครื่องนะครับเราจะมาดูระบบน้ำนะครับเมื่อปั๊มน้ำนะครับก็คือปั๊มน้ำตัวนี้นะครับทำงานนะครับจะทำการสูบน้ำนะครับจากแทงน้ำด้านนี้นะครับผ่านทางท่อยางนะครับเข้ามาในส่วนของตัวปั๊มน้ำนะครับเพื่อให้เกิดแรงอัดของตัวลมนะครับและส่งไปตามสายท่อน้ำนะครับสายท่อน้ำตรงนี้นะครับแล้วมาหยดลงที่รูที่หน้าเตานะครับเจอกับความร้อนที่หน้าเตาเกิดเป็นไอน้ำนะครับระบบการทำไอน้ำมีแค่นี้นะครับผมจะพามาตรวจสอบในส่วนของตัวปั๊มน้ำก็คือตัวนี้นะครับว่าปั๊มน้ำสามารถปั๊มน้ำจากตัวแทงน้ำมาหยดที่หน้าเตาได้หรือเปล่านะครับอันดับแรกเลยนะครับในการเทสนะครับให้ถอดในส่วนของตัวปั๊มน้ำนะครับทางน้ำออกก่อนนะครับตัวท่อยางนะครับออกจากวงจรนะครับเราจะมาเทสเฉพาะในส่วนของตัวปั๊มน้ำนะครับว่าปั๊มน้ำสามารถสูบน้ำจากแทงน้ำออกมาฝั่งนี้ได้หรือเปล่านะครับส่วนฝั่งที่เป็นท่อสายน้ำนะครับที่มาในส่วนของตัวหน้าเตานะครับรุ่นนี้นะครับตั้งแต่ผมเคยซ่อมมานะครับไม่เคยเห็นตันนะครับเตารีดของฟิลิปจะมีท่อน้ำตันเป็นบางรุ่นนะครับเดี๋ยวผมทำการเสียบปลั๊กนะครับเพื่อเทสในส่วนของตัวระบบปั๊มน้ำนะครับผมจะกดคำสั่งล้างเครื่องนะครับตรงปุ่มนี้นะครับให้เป็นไฟสีส้มนะครับรอหน้าเตาร้อนก่อนนะครับเครื่องพร้อมใช้งานนะครับเดี๋ยวตัวบอร์ดควบคุมนะครับจะสั่งงานให้ตัวตัวนี้ออกมาเป็นหยดเล็กๆเองนะครับเดี๋ยวผมทำการปิดในส่วนของตัวเครื่องก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะพาถอดอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งที่น้ำเข้านะครับฝั่งนี้นะครับใครที่รับชมคลิปวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเตารีดที่ผมพาซ่อมนะครับทุกตัวนะครับสามารถซ่อมสายเองที่บ้านได้นะครับใครที่มีความรู้นะครับ
พื่อตัดปัญหาไปนะครับในส่วนของตัวน้ำนะครับ ฝั่งที่จะเข้ามาในส่วนของตัวปั๊มน้ำนะครับ ก็คือสายท่อน้ำนี่นะครับ กับในส่วนของตัวแทงน้ำนะครับ ฝั่งที่เข้าฝั่งไหนมีปัญหานะครับ ให้ทำการปากเป่าตรงท่อยางนะครับ เมื่อปากเป่าไว้นะครับ น้ำฝั่งนี้นะครับ จะต้องมีลมออกนะครับ ถ้าไม่มีลมออกนะครับ ก็ให้แยกว่าในส่วนของตัวแทงน้ำตัวนี้มีปัญหาหรือเปล่าหรือในส่วนของตัวท่อยางตรงนี้ตันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองเป่าดูนะครับ ตัวนี้ผมเป่าดูเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ขยับเลยนะครับ ปกติเป่าแล้วจะมีลมออกฝั่งนี้นะครับหน้าท่อยางนะครับ น่าจะตันฝั่งนี้นะครับ แต่ว่าไม่รู้มาในส่วนของตัวแทงน้ำตันหรือเปล่า หรือในส่วนของตัวท่อยางตรงนี้ตันอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเราถอดในส่วนของตัวแทงน้ำออกก่อนนะครับ ตัวนี้เป่าไว้นะครับ ตัวนี้ลมไม่ทะลุออกมาฝั่งนี้เลยนะครับ เบื้องต้นนะครับ แสดงว่าน่าจะมีอะไรอุดตันฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน เดี๋ยวผมพาตรวจสอบในส่วนของตัวแทงน้ำฝั่งนั้นก่อนครับ ถ้าใครไม่มีก็ใช้ในส่วนของตัวหลอดเสียบตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมจะใช้ในส่วนของตัวท่อยางนะครับ ผมมีท่อยางนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบเข้าตรงนี้นะครับ ผมจะทำการเป่านะครับ เราตัดปัญหาไปแล้วนะครับในส่วนของตัวแทงน้ำนี้ไม่มีปัญหานะครับ ผมจะพามาดูตรงซุดที่มันตันนะครับ ก็คือในส่วนของตัวซุดนี่นะครับว่ามันตันสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ ตรงนี้จะมีล็อกอยู่นะครับ เอาตัวล็อกออกก่อนนะครับ ถอดออกมานะครับ เดี๋ยวผมถอดตัวท่อออกก่อนนะครับ ผมจะใส่ในส่วนของตัวลวดนะครับ ลองแย่ๆดูก่อนนะครับ เจอสาเหตุแล้วนะครับ ก็คือในส่วนของตัวตะไคร่น้ำนะครับ หรือเศษผ้านะครับ ตันอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากที่ผมทำความสะอาดแล้วนะครับนำในส่วนของตัวเศษผ้าแล้วก็พวกตะไคร่น้ำออกจนหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวพาใส่เข้าไปในวงจรนะครับ ใส่ในส่วนของตัวท่อยางก่อนนะครับ
ส่ในส่วนของตัวล็อกท่อยางนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ในส่วนตัวแทงน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะลองเป่าดูอีกรอบหนึ่งครับตอนนี้ไม่ตันเลยนะครับจะใส่ในส่วนของตัวสายท่อน้ำเข้าไปในส่วนของตัวปั๊มนะครับเดี๋ยวเทสดูอีกรอบหนึ่งครับลมมันถึงจะออกไปที่หน้าเตานะครับเพราะในส่วนของตัวนี้นะครับเป็นตัวสปริงนะครับตรงนี้เป็นเหมือนกับว่าเวลาปั๊มน้ำนะครับสายปั๊มน้ำปั๊มให้เกิดแรงอัดของลมนะครับเพื่อส่งน้ำไปที่หน้าเตาตัวนี้เป็นสปริงอ่อนๆนะครับเวลาเป่าจะเหมือนตันนะครับของรุ่นนี้นะครับถ้าจะเป่าจริงๆถอดฝั่งนี้ครับแต่ส่วนมากผมแจ้งก่อนมันไม่ค่อยตันนะครับรุ่นนี้นะสายท่อน้ำนะครับส่วนตัวปั๊มน้ำฝั่งออกนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ในส่วนของตัวท่อยางสีขาวนี้ต่อแทนเพื่อลองดูก่อนนะครับผมคิดว่าปั๊มน้ำไม่น่าจะเสียนะครับน่าจะตันอยู่ฝั่งนี้นะครับทำการเสียบปลั๊กลองเครื่องอีกรอบหนึ่งนะครับผมจะกดคำสั่งล้างเครื่องนะครับรอดูว่าปั๊มน้ำนะครับจะปั๊มเข้ามาในส่วนของตัวแก้วนะครับที่ผมเตรียมไว้ได้หรือเปล่านะครับตอนนี้ปั๊มน้ำเริ่มปั๊มน้ำไหมนะครับเริ่มมีน้ำออกมาแล้วนะครับตรงนี้นะครับสายมืออุดไม่อยากอยู่เลยนะครับสายมืออุดนี้ยังไม่อยู่เลยนะครับทำการปิดเครื่องก่อนนะครับตัวนี้ก็แสดงว่าในส่วนของตัวท่อยางนะครับตรงนี้ตันอย่างเดียวนะครับตัวปั๊มน้ำนี้ปกตินะครับสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับตัวปั๊มน้ำถ้าเกิดว่าเราเป่าในส่วนของตัวท่อยางฝั่งนี้นะครับมาหาในส่วนของตัวแทงน้ำนะครับแล้วมีลมออกนะครับตรงแทงน้ำนะครับก็วิเคราะห์ได้เลยว่าในส่วนของตัวปั๊มน้ำนะครับเสียแน่นอนนะครับต้องเปลี่ยนปั๊มน้ำนะครับแต่ถ้าปั๊มน้ำตรงนี้นะครับมีน้ำออกเหมือนที่ผมเทสเมื่อกี้นะครับแล้วน้ำไม่ออกมาในส่วนของตัวฮีเตอร์หน้าเตานะครับก็ให้เราตรวจสอบในส่วนของตัวสายท่อยางนะครับฝั่งนี้นะครับแล้วก็ฝั่งที่ไปหน้าเตานะครับถอดในส่วนของตัวฝั่งที่ไปหน้าเตาออกก่อนก็ได้ครับว่าน้ำไปถึงฝั่งหน้าเตาหรือเปล่าถ้าน้ำไปถึงฝั่งที่หน้าเตานะครับก็แสดงว่าหน้าเตาตันนะครับแต่ถ้าน้ำไปไม่ถึงในส่วนของตัวฝั่งหน้าเตานะครับก็ให้มาดูในส่วนของตัวสายท่อน้ำนะครับอาจจะตันนะครับแต่รุ่นนี้เท่าที่ซ่อมมาไม่เคยเห็นตันนะครับเป็นอันว่าในส่วนของตัวปั๊มน้ำตัวนี้ปกตินะครับเดี๋ยวผมถอดท่อยางออกก่อนนะครับใส่ท่อยางเข้าไปในวงจรนะครับแคมล็อกสายให้เรียบร้อยครับเวลาเราเทสเวลาเราซ่อมนะครับเราต้องเทสให้ละเอียดนะครับถ้าเราเทสไม่ละเอียดเราสั่งในส่วนตัวปั๊มน้ำมาเปลี่ยนนะครับในส่วนนี้เราก็จะเสียตังค์เปล่านะครับจะเสียเวลาในการสั่งด้วยนะครับถ้าจะซ่อมเองหรือซ่อมไว้ใช้ที่บ้านนะครับผ
ผมจะพาประกอบในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ใส่ในส่วนของตัวโครงบนก่อนนะครับทำการยึดตัวน็อตนะครับสามารถปรึกษางานซ่อมเบื้องต้นได้นะครับแอดไลน์ตามลิงก์ที่ผมแปะไว้ด้านล่างเลยนะครับทำการยึดน็อตอีก3ตัวนะครับเตารีดนี้ซ่อมง่ายนะครับถ้าเราดูหลักการทำงานของมันนะครับการเปิดเครื่องลองเครื่องดูอีกรอบหนึ่งครับผมปรับความร้อนมาไว้ที่ตำแหน่ง3 ขีดนะครับเดี๋ยวรอเครื่องพร้อมใช้งานก่อนนะครับ
เดี๋ยวผมจะพากดปุ่มล้างในส่วนของตัวหน้าเตานะครับเตารีดฟิลิปรุ่นนี้นะครับไม่ต้องรอให้ไฟเตือนนะครับก็คือในส่วนตัวไฟสีส้มตรงนี้เตือนนะครับสามารถกดล้างทำความสะอาดหน้าเตาได้เลยนะครับจะกดกี่รอบก็ได้นะครับวันละกี่ครั้งก็ได้นะครับให้ปรับความร้อนนะครับตรงนี้นะครับให้สูงสุดนะครับและกดปุ่มนะครับด้านบนตรงนี้นะครับค้างไว้ประมาณ2 วินาทีนะครับจะได้ยินเสียงดังปี๊ดยาว1 ครั้งนะครับไฟสีส้มจะกระพริบนะครับในส่วนของตัวแท้งน้ำนะครับก็ใส่น้ำให้ประมาณครึ่งแท้งนะครับก่อนทำการล้างเครื่องนะครับสรุปอาการเสียของเตารีดยี่ห้อฟิลิปนะครับอาการไอน้ำไม่ออกนะครับตัวนี้ไม่มีอะไรเสียนะครับในส่วนของตัวสายท่อน้ำเข้านะครับตัวนี้ตันนะครับทำความสะอาดนะครับเครื่องสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปวิดีโอครับขอบคุณมากๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม